ตะกรุดผ้ายันต์และอักขระเลขยันต์ยังคงเป็นความเชื่อที่อยู่คู่สังคมไทยมาอย่างยาวนานวันนี้เราจะพาไปเปิดเรื่องราวสายวิชาของหลวงปู่หล่ำวัดสามัคคีธรรมพระเกจิผู้ได้รับการกล่าวขานด้านพุทธคมความเมตตาและการสร้างวัตถุมงคลตามตำราโบราณและวิชาที่หลายคนอาจไม่เคยได้ยินมาก่อนหลวงปู่หล่ำท่านเริ่มสร้างตะกรุดน่าจะราวๆปี2495ราวๆนั้นนะเพราะว่ามันมีด้วยความที่ท่านไปเรียนแล้วก็มีบันทึกว่าท่านเรียนวิชานี้เนี่ยมันก็เลยสันนิษฐานว่า2495ก่อนนั้นอาจจะมีหรือไม่มีเราไม่มีหลักฐานคือในยุคนั้นหลวงพ่อท่านเป็นพระธุดงค์เวลาธุดงค์ไปเนี่ยก็จะมีพระติดตามเมื่อมีพระติดตามเนี่ยก็อาจจะเขาเรียกว่ายังไม่เชี่ยวชาญในการเดินธุดงค์อาจจะเกิดเหตุอันตรายได้หลวงพ่อก็จะทำวัตถุมงคลนี่แหละสมัยนั้นก็เป็นเชือกคาดแล้วก็วัตถุมงคลไว้ป้องกันตัวในการที่จะเดินไปกับคณะคือสมัยนั้นเขาทำมันไม่มีเอกลักษณ์ด้วยความที่ว่าสมัยก่อนมันไม่ต้องกลัวปลอมไม่ต้องคือทำให้ก็คือทำเสร็จแล้วก็ให้กันเลยตะกรุดม้วนก็ม้วนเลยไม่ได้มีโค้ดมีอะไรทั้งนั้นนะจะสังเกตได้ก็คือต้องได้จากใครแล้วก็มาดูรายละเอียดดูรอยจานที่มันอยู่ด้านหลังเราต้องมันจะใกล้เคียงเทียบเคียงกับคนที่เคยมีหรือคนลูกศิษย์เก่าๆที่เขารู้ว่ายันนี้คืออะไรเคยแกะดูหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะอันนี้ของหลวงพ่อแน่นอนเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นคืออาตมามาอยู่ปี2546ก็นับจากนั้นมาอีกประมาณ 4-5 ปีมั้งเพราะหลวงพ่อก็ไม่ได้สอนเลยนะหลังจากนั้นอยู่มาแล้วประมาณ 4-5 ปีเนี่ยถึงได้ตัดสินใจเข้าไปเรียนก็คือปี2550นะเข้าไปเรียนซึ่งก็ตัดสินใจอยู่นานเพราะว่าคือเป็นที่รู้กันว่าสายวิชานี้เขาหลวงพ่อท่านหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาก็จะรู้กันว่าสายครูบาอาจารย์ท่านเขาเรียกครูแรงก็ค่อนข้างจะท่านจะบอกไว้เลยว่าลูกศิษย์ท่านที่ผ่านมาเนี่ยเสียชีวิตก่อนท่านทั้งหมดนะแล้วก็ส่วนใหญ่ต้องบวชตลอดชีวิตก็เรียกว่าตายคาพระเหลืองประมาณนั้นก็ทำให้เราตัดสินใจยากอย่างที่จะเข้ามาอยู่เส้นทางนี้แต่พอตัดสินใจเข้ามาอยู่แล้วก็นั่นแหละปี50ก็เริ่มเรียนแต่เรียนก็ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะมาเขียนตะกรุดทำอะไรนี่ไม่ได้ทำอย่างนั้นหลวงพ่อให้คาถาไปท่องก่อนก็ยังไม่ได้ยกครูตอนแรกยกครูไปแต่มันไม่ถูกต้องเพราะว่าหลวงพ่อมันคือเหมือนเรายังไม่รู้เขาก็ให้ทำอย่างนี้นัดวันกันมาแล้วถึงจะมายกพานครูตามที่ท่านบอกแล้วถึงจะมาเริ่มเรียนก็ต้องเริ่มแรกเลยกะข้างจะคือเรียนเหมือนเรียนการเขียนตัวหนังสือนะแล้วก็จนค่อยๆฝึกคาถาไปด้วยนะฝึกการหัดเขียนไปด้วยนะควบคู่กันไปจนสัก 2-3 ปีเนี่ยถึงจะมีโอกาสได้เขียนอักขระเลขยันต์นะอันนี้ก็เป็นตำราที่ตอนนั้นที่ยกเรียนกับหลวงปู่หล่ำอันนี้ให้ดูแค่หน้าปกเฉยๆนะจะไม่ได้ให้ดูข้างในเพราะอันนี้สำหรับคนที่เราเรียนก็จะเป็นแบบนี้หลวงพ่อก็จะเขียนไว้อันนี้เป็นการจดตำราคาถามีทั้งหมด56บทแต่ว่าเล่มอื่นก็ยังมีอยู่นะในวิชาครูบาอื่นๆด้วยแล้วก็มีที่ท่านจดจำไว้ในสมองของท่านนั่นแหละแล้วก็ถึงจะถ่ายทอดให้เราอีกทีหนึ่งเพราะการเรียนของหลวงปู่สมัยก่อนท่านไปแต่ละพระอาจารย์ใช้วิธีจำอาจารย์จะท่องให้ฟังแล้วก็จำท่านไม่มีโอกาสได้มานั่งจดแบบนี้จำได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้นเพราะฉะนั้นบางอย่างเนี่ยเราเห็นแล้วเรารู้สึกเราเคยเปิดตำราเล่มนั้นมันมีมากกว่านี้แล้วหลวงพ่องั้นก็ไปเอาตำราเนี่ยเพราะว่าท่านเรียนมาแบบนี้จำได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้นก็คือขังแล้วท่านจะไม่เน้นไปดูหนังสือบางครูบาอาจารย์ท่านเดินไปเรียนไปกลับอยู่ต้องเป็นปี2 ปีกว่าจะได้มาสักบทหนึ่งแต่ถามว่าไปเปิดมีไหมก็มีเปิดบ้างมีแต่ว่า
มันไม่ใช่การแบบก็เลยเห็นถึงความเพียรพยายามของลูกศิษย์ครูบาอาจารย์ถึงให้แล้วก็เวลาให้เนี่ยเขาจะมีประสิทธิ์ประสาทคำพูดที่มันศักดิ์สิทธิ์ให้กับลูกศิษย์คนนั้นที่เอาไปใช้แล้วมันได้ผลวิชาของท่านเลยค่อนข้างจะเป็นแบบนี้แม้กระทั่งไปเรียนตุ๊กแกของหลวงพ่อคืนก็ทั้งไปฟังจะไม่มีการมาจดนี่เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ตามที่ท่านเรียกได้ตามความสามารถของสติปัญญาของแต่ละคนที่ไปเรียนมันก็จะเป็นลักษณะนี้จากยุคที่บ้านเมืองยังเต็มไปด้วยความไม่สงบตะกรุดและผ้ายันจึงกลายเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คนและในสายวิชาหลวงปู่หล่ำก็ยังมีการลงอักขระบนโลหะและลงบนผ้าตามตำราโบราณเมื่อถามถึงว่าทำไมสายหลวงปู่หล่ำถึงมีทั้งตะกรุดและผ้ายันก็คือจริงๆแล้วมันก็เป็นอย่างเดียวนั่นแหละถ้าเราเคยเห็นในคำบอกเล่าหรือเขียนในบันทึกก็จะเขียนว่ายันนี้สามารถลงได้ทั้งแผ่นโลหะทองเหลืองทองแดงตะกั่วดีบุกเงินทองแล้วก็รวมถึงผ้าเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำได้ทั้งเป็นผ้ายันด้วยเป็นตะกรุดด้วยแต่การใช้ก็อาจจะต่างกันนิดนึงเช่นตะกรุดเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงกว่าเหมาะที่จะพกติดตัวนำพาไปไหนได้แล้วก็ส่วนผ้ายันเนี่ยส่วนมากเขาจะติดบ้านไว้ตามบ้านตามที่สูงที่หิ้งพระก็ดีแต่ว่าในบางครั้งก็สามารถจะเอาผ้ายันนั้นมาติดตัวเช่นหลวงพ่อจะมียันพญาราชสีห์ยันพญาราชสีห์ก็คือยันสิงห์นั่นแหละก็อันนี้มันเป็นเรื่องของเมตตามหาบารมีตบะเนี่ยเขาก็จะมักพกติดกระเป๋าเสื้อลูกศิษย์นะเวลาทำให้แล้วลูกศิษย์เอาไปใช้ก็คือเวลาที่จะเข้าหาผู้ใหญ่ไปเจรจาก็ดีจะเอามาเขาเรียกว่าเช็ดหน้าเขาเรียกมันเป็นผ้าเช็ดหน้าเพื่อจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยแล้วเขาถึงเอามาพกติดตัวก็จำเห็นว่ามันใช้ตะกรุดจะมาทำอย่างนั้นก็คงไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ผ้ายันก็จะเหมาะในสถานการณ์บางอย่างก็ประมาณนี้ตะกรุดของปู่หล่ำต่างจากครูบาอาจารย์ท่านอื่นยังไงก็คงไม่ต่างกันมากหรอกทั้งเรื่องของการทำการเสกการจานแต่ที่สมัยก่อนที่หลวงปู่ท่านทำก็คือท่านจะจานเองเสกเองปลุกเสกเองคือทำเองทุกขั้นตอนในยุคนั้นนะเพิ่งมายุคเมื่อสัก20 ปีที่ผ่านมามันมีจัดงานมีพิธีกรรมอย่างที่มันต้องการจำนวนเยอะเช่นสวดพานยักษ์ก็ดีหรือว่าคนมารอรับแจกก็ดีนะก็เลยเปลี่ยนจากเขียนมือเป็นสกรีนแต่สมัยก่อนเนี่ยท่านจานเองเขียนเองเขาเรียกว่าเวลาซื้อผ้าพับมาเป็นพับๆเนี่ยซื้อมา2 พับเนี่ยท่านก็เขียนทั้งหมดทำคนเดียวนะสมัยก่อนจะเป็นแบบนั้นตลอดหลาย10 ปีที่ผ่านมาสายวิชาหลวงปู่หล่ำได้สร้างตะกรุดและผ้ายันไว้หลายรูปแบบแต่ละวิชามีจุดเด่นและการใช้งานแตกต่างกันออกไปผ้ายันกับตะกรุดก็คุณสมบัติเหมือนกันนะแต่ว่าอยู่ที่ยันนั้นเป็นยันอะไรล่ะอย่างมงกุฎพระเจ้าเนี่ยก็เน้นในทางซึ่งคุ้มครองป้องกันเป็นสิริมงคลบารมี30 ทัศน์ทีนี้สิงเหเนี่ยก็ป้องกันแคล้วคลาดพูดผีปีศาจสิ่งไม่ดีต่างๆแต่ถ้าจะไปในทางของเมตตามหานิยมเป็นยันพระเจ้าเปล่งรัศมียันพระพรหมยันเมตตามหาเสน่ห์อะไรเนี่ยก็มันก็จะไปในทางเมตตามหานิยมถ้าในทางของมหาอำนาจก็จะเป็นพวกยันสิงห์หรือว่าป้องกันไฟหรือว่าเนี่ยก็จะเป็นยันพญานกคุ้มในบางครั้งท่านก็จะเป็นเรื่องของไปแจกพวกอยู่ชายทะเลเนี่ยท่านก็จะทำยันปลาให้พวกชาวประมงเนี่ยทำมาหากินเนี่ยมันก็คือแล้วแต่สถานการณ์ก็ตามแต่ที่ท่านจะเห็นสมควรท่านจะทำไปหลายยันหลายแผ่นหลายตะกรุดหลายอย่างเพื่อจะนำไปแจกเวลาที่ท่านธุดงค์ตะกรุดในสายหลวงปู่หล่ำที่โดดเด่นของท่านเลยก็คือตะกรุด3 กษัตริย์
สามกษัตริย์ก็จะมีแผ่นทองเหลืองทองแดงบางทีก็เป็นดีบุกบางทีก็เป็นตะกั่วแล้วแต่ว่าจะเอาอันไหนมาเป็นตัวลงก็อันนี้จะใหญ่ก็คือจะเขียนได้สะดวกหน่อยแล้วก็จะยันจะเต็มกว่าเขียนคาถาล้อมคาถาอะไรมันก็จะได้เยอะกว่าก็จะรุ่นหลังนี่ก็จะมีการต่อโค้ดชื่อหลวงปู่แล้วมีรันเลขแล้วยุคประมาณปี4กว่าหรือ49นี่แหละจำไม่ได้แต่ว่าเป็นยุคใหม่แต่ยุคก่อนๆหลวงพ่อทำมาเรื่อยๆเนี่ยใครมาให้ทำก็ทำก็จะเป็นลักษณะนี้ก็มีเนี่ยถักท่านถักเองมันก็จะไม่มีโค้ดไม่มีตราสัญลักษณ์เพราะฉะนั้นคนก็จะไม่รู้ว่าคือของที่ไหนแต่อันนี้เป็นลักษณะสั่งจองให้คนจองแล้วก็มารับปลุกเสกเสร็จก็ออกพรรษามารับอย่างเงี้ยอันนี้เป็นสามกษัตริย์ก็ทั้งครอบคลุมทั้ง3ด้านแคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันพยันตรายมียันตินิสิงเหมียันพรหมแล้วก็เมื่อก่อนก็จะเป็นยันในทางแคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันพยันตรายแต่มายุคหลังท่านก็เปลี่ยนยันก็คือยันทางค้าขายเมตตาแต่ว่ายันที่จะต้องมีเลยก็คือตินิสิงเหกับยันพรหมวิหารต้องมีคู่2 ดอกต้องมีแต่ว่าอีกอันนึงอยู่ที่สถานการณ์จะเอาไปทางไหนท่านก็จะเปลี่ยนยันแผ่นที่3นี้ก็เรียกตะกรุด3 กษัตริย์มันก็จะมีแบบถักเต็มถักไม่เต็มอันนี้ก็อยู่ที่ต้องมาดูตามธรรมเนียบส่วนอีกอันนึงอันนี้ก็3 กษัตริย์เหมือนกันแต่เป็นยุคหลังแล้วอันนี้เป็นยุคย่อก็คือจากขนาด5 นิ้วเหลือก็แบ่ง1แผ่นแบ่ง4จาก5 นิ้วก็จะเหลือครึ่งหนึ่งของแผ่นก็4 ส่วนก็จะได้เป็นอันนี้สมัยก่อนก็เป็นสีดำสีแดงแต่สีดำจะเยอะกว่าแต่อันนี้ไม่มีตัวอย่างให้ดูก็จะประมาณนี้แหละอันนี้จะสังเกตได้ยังไงก็มันต้องมีเลข7อยู่ตรงเนี้ยเขาเหมือนตอนนั้นท่านครบ7 รอบเรื่องไงนี่แหละก็เลยมีเลข7ต่อข้างในนะมองไม่เห็นต้องส่องดูอันนี้ก็ตะกรุด3 กษัตริย์ออกมาอันนี้อีกอันหนึ่งก็คือตะกรุดอันนี้ถืออันนี้เป็นตัวหลักก็คือพระเจ้า16 พระองค์โดยหลักจะทำเป็นแบบนี้ถักประมาณ108 ดอกมั้งจะถักแบบนี้มีแค่ไม่กี่ดอกที่ถักแบบนี้มันจะถักยากกว่านี่พระเจ้า16 พระองค์อันนี้ก็ที่เราเคยได้ยินนั่นแหละน้ำมันนะนโกนกะขอโอนะอากะอังนี่แหละล้อม8 ทิศล้อมมงกุฎพระเจ้าอย่างนี้ก็จะมีพระเจ้า16 พระองค์ก็จะมีแบบยังไม่เคลือบยังไม่ได้เคลือบชาติหรือว่าบางยังไม่ได้ทำอะไรก็เดิมอันนี้จะเป็นยันพญาราชสีห์ที่เป็นรูปสิงห์แล้วก็เป็นทั้งยันเดี๋ยวไปดูยันว่ามันแต่ว่าเราไม่สามารถจะเขียนได้ทั้งหมดหรอกเพราะว่าด้วยความที่เป็นตะกรุดแผ่นมันเล็กก็เขียนเท่าที่จะเขียนได้แต่เป็นรูปสิงห์แล้วก็มียันล้อมอันนี้ยันพญาราชสีห์ราชสิงห์ก็เป็นตะกรุด2 ดอกมีตินิสิงเห1 ดอกแล้วก็มีพญาราชสีห์1 ดอกเป็น2 ดอกคู่กันตะกรุดอันนี้น่าจะเป็นตะกรุดปัทมังปัทมังกันปืนอะไรพวกนี้สมัยก่อนหลวงพ่อจะนิยมเอามาทำแบบนี้ก็ถักมันจะมีลวดลายการถักแต่ว่าจะดูโค้ดก็ดูตรงนี้จะมีโค้ดอยู่ด้านข้างก็ชุบลักเคลือบอย่างดีอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็น3 กษัตริย์เหมือนกันคือ3 กษัตริย์จะทำหลากหลายแล้วแต่ใครลูกศิษย์ตรงนั้นจะถักแบบไหนต่อมานี่จะเป็นใต้น้ำตะกรุดใต้น้ำแบบ3 กษัตริย์สมัยหลวงปู่มันจะมีแบบธรรมดาคือแผ่นเดียวบางทีก็เป็นแผ่นเงินบางทีก็เป็นแผ่นทองแดงแล้วก็มีแบบ3 กษัตริย์ก็มีไล่มาอันนี้ก็ทองแดงใต้น้ำเหมือนกันนี่ก็3 กษัตริย์อันนี้จะมี3 แผ่นอันนี้ข้างนอกจะเป็นดีบุกก็มีบ้างที่เป็นแผ่นเงินเงินแล้วก็แผ่นทองแดงแล้วแผ่นทองเหลืองแต่เป็นบางปีอันนี้ก็ไม่ตะกรุดใต้น้ำก็เขาเรียกว่าตะกรุดอังคาร9จะดอกเล็ก
นะน่าจะเป็นตุดอังคาร9เป็นเนื้อเงินแท้อังคาร9นี่ก็คือในรอบหลายปีจะมีวันอังคารขึ้น9ค่ำเดือน9มันจะหาไม่ค่อยได้นานๆจะเจอทีหนึ่งก็ท่านทำตะกรุดนี้ขึ้นมาแล้วก็มีอะไรอีกมีปัทมังอันนี้น่าจะบอกไปแล้วก็จะมีมหาหลงมีณหันตวาแต่ว่ามันต้องไปดูโค้ดดูสัญลักษณ์อีกทีว่ามันคืออันไหนแน่แล้วก็ยังมีณอกแตกอันนี้วิณอกแตกก็คือทางมหาเสน่ห์เมตตามหาเสน่ห์ก็จะมีผงสองข้างนี่ก็คือผงเขียนยันลบผงเป็นผงณอกแตกด้วยก็จะมาอุดอันนี้น่าจะเป็นดีบุกนี่น่าจะเป็นตะกั่วอันนี้ก็เป็นยันตะกุดขุนแผนห้ามทับเราจะก็ได้ยินขุนแผนตะกดทับแต่อันนี้ขุนแผนห้ามทับจะเป็นดอกเล็กๆเป็นคาถาก็อุดผงแล้วก็มีโค้ดยุคอันนี้ที่เห็นเนี่ยคือเป็นยุคหลังแล้วมีโค้ดของหลวงปู่แล้วแต่ในยุคก่อนหน้านั้นถึงเห็นเหมือนกันก็ไม่มีโค้ดเราก็ไม่รู้หรอกว่าคือตะกุดใต้น้ำหรือตะกุดหันตวาหรืออะไรเงี้ยเราจะไม่รู้เลยต้องดูลายยันถึงจะรู้ว่าคืออันไหนอันนี้เป็นตะกุดพอกผงนะจำไม่ได้ว่าท่านเขียนอะไรไว้ต้องไปดูข้อมูลก่อนอันนี้ก็เป็นตะกุดหนังเสือนะในสมัยปี53นะแต่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้ทำแบบนั้นเพราะว่ามันเป็นข้ออะไรมันมีกฎหมายแล้วก็เลยอันนี้เป็นของเก่าปี53เป็นตะกุดหนังเสือก็เป็นยันเสือโคร่งแล้วก็มีตะกุดตีนิสิงเหข้างในอันนี้ก็ยังเป็นหนังเสืออยู่อันนี้ก็ตะกุดหนังเสือก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นตะกุดเขาเรียกว่าตะกุดข้อมือตะกุดเหมือนเชือกคาดเอวตะกุดเอวตะกุดมือก็คือไว้แต่อันนี้จะเล็กไปหน่อยเล็กเพราะว่าเลยคนยังไม่เช่าบูชาไปเพราะมันเล็กจัดเอาไปใช้ไม่ได้แต่ปกติก็คล้องข้อมือก็จะมีตะกุด2 ดอกแล้วก็มีอักขระเลขยันอยู่ในนี้เป็นแผ่นผ้าปู่ก็จะทำแบบนี้เป็นยันเอาไว้แขวนรถถ้าเราเห็นอันใหญ่ก็จะคล้ายๆกันอันใหญ่ก็เหมือนกันเป็นตะกุดอันนี้ข้อเอวเป็นตัวเอวแล้วไว้ของที่เอวจะมีตะกุด2 ดอกนี้แล้วก็อักขระเลขยันประมาณนี้ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตะกุด9 ดอกตะกุด9 ดอกมีของหลวงปู่ก็มีอยู่หลายอย่างอยู่เหมือนกันเช่นตะกุดนวหรคุณก็เป็น9 ดอกเหมือนกันอันนี้ก็เป็นตะกุด9 ดอกสายอาจารย์พานจะเป็นตะกุดผู้เมียมีเรียกว่ามันจะรับกันอีกอันนึงเรียกว่าสมมติว่าตีนิสิงเหเหมือนกันอันนี้ก็ตีนิสิงเหแบบเปิดแบบปิดก็คือต้องให้สอดรับกันอันนี้ก็เป็นตะกุดคู่นั่นแหละต้องคู่กันแต่อันสุดท้ายจะเป็นมหาอุดเป็นดอกเดี่ยวจะเป็นแบบนี้พอหลังๆมันไม่ค่อยแข็งแรงหลังๆก็จะทำเป็นแบบนี้แหละจะแข็งแรงเป็นแผ่นทองแดงหนาแล้วมันก็จะเห็นเป็นแบบนี้ก็เรียกตะกุด9 ดอกเหมือนกันก็จะประมาณนี้ถ้าเป็นเชือกใหญ่เนี่ยก็จะนี่แหละที่เห็นชัดหน่อยก็จะเป็นตะกุด2 ดอกแล้วก็มีผ้าส่วนใหญ่เราก็ทำเป็นผ้าห่อศพแล้วก็เขียนอักขระเลขยันแต่อันนี้ไว้สำหรับคล้องเป็นมงคลอันนี้โดยคร่าวๆมีประมาณนี้แต่จริงๆในตามตำรามันที่หลวงพ่อเคยทำแล้วมันยังมีเยอะเช่นตะกุดพญาเต่าเรือนก็คือเวลาที่ทำพิธีหลวงพ่อจะไปทำไปแล้วเนี่ยไปทำการทำพิธีที่บ้านโยมแล้วจะต้องเดินรอบบ้าน3 รอบเพื่อนำไอ้ตะกุดอันเนี้ยไว้ให้เขาบูชาก็คือเหมือนเป็นปกป้องคุ้มครองบ้านเรือนอย่างเงี้ยท่านก็ไม่ค่อยได้ทำบ่อยตะกุดอีกอันนึงก็น่าจะเป็นพยัญชนะเดี๋ยวเราไปดูพยัญชนะพอพูดถึงพยัญชนะอันนี้ก็น่าจะเป็นพยัญชนะที่ท่านเขียนบ่อยที่สุดคือเรียกว่ายันตีนิสิงเหท่านบอกเป็นของหลวงพ่อแช่มวัดตะก้องท่านเขียนด้วยลายมือท่านว่าเพราะหลวงพ่อเผยวัดบางยะแพรกซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงปู่ลำก็เรียนจากหลวงพ่อแช่มตกหลวงพ่อเผยหลวงพ่อเผยก็ได้หลวงพ่อเผยก็ถ่ายทอดให้หลวงพ่อลำถึงจะเป็นแบบนี้ก็มียันล้อมล้อมทั้ง4 ด้านอันนี้ตีนิสิงเห
ส่วนอีกอันหนึ่งที่ท่านเขาเรียกว่าเป็นยันครูของสายวัดสามัคคีธรรมหลวงปู่หลำก็จะเป็นเขาเรียกยันพรหมสีหน้าพรหมวิหารจะเป็นสไตล์นี้แต่อันนี้เป็นลายมืออาตมานะเพราะว่าไปหาของหลวงปู่มันก็ผุไปมั่งแล้วก็วันนี้ไม่มีมาให้ดูนะก็จะประมาณนี้แหละเป็นยันพรหมเป็นยันครูของสายนี้เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอันนี้นะต่อมาอันนี้ที่เมื่อกี้บอกว่ายันสิงห์อันนี้เป็นลายมือของหลวงปู่ที่หามาได้อันนี้เป็นลายมือเลยนะมันไม่ได้ปั๊มนะเป็นการเขียนมือเลยเนี่ยแต่ยังชัดยังเห็นรอยชัดอยู่ก็มันจะไม่ค่อยสวยนะแต่ว่าสำหรับเราแล้วโอ้โหสวยมากเพราะว่าเป็นการเขียนสดก็จะมีล้อมมีอะไรเนี่ยแหละถ้าในตะกรุดก็จะเป็นลักษณะนี้แหละคือเขียนเป็นรูปสิงห์ก่อนแล้วถึงมาลงอักขระล้อมอาจจะไม่ได้ครบตามนี้นะแต่ว่าพยายามให้มันได้เยอะที่สุดอันนี้ก็ยันเขาเรียกพญาราชสีห์หรือยันสิงห์อันนี้ก็ทีนี้สิงเหอีกอันนี้ก็เดี๋ยวผ่านไปเพราะว่ามันเหมือนกันในยุคหลังอันนี้พูดถึงยุคหลังแล้วเพราะว่าเป็นท้าวเวทในการสกรีนแล้วสมัยยุคปี50วัดสามัคคีถือว่าดังเรื่องของท้าวเวสสุวรรณมากสวดผ่านยักษ์กันเรียกว่าช่วงนั้นจะสวดทุกปีเลยคนก็จะมาเป็นพันสวดผ่านยักษ์อันนี้เป็นยันท้าวเวสสุวรรณก็จะมีคาถาท้าวจตุโลกบาลทั้ง4อันนี้ก็จะเป็นยันเขาเรียกว่าหน้าทองยันหน้าทองเนี่ยก็จะคล้องเวลาที่ลงยันหน้าคนที่ตัวบุคคลก็จะเป็นลักษณะนี้ล้อมด้วยปีโยแล้วก็พระเจ้าเปล่งรัศมีอยู่ด้านข้างนี่ถือว่าก็เป็นสายหลวงปู่เพราะว่าอยู่ในตำราของหลวงปู่หลำต่อมาส่วนแม่นางตุ๊กตาก็เมื่อก่อนก็เป็นแค่รูปลักษ์รูปร้อยองค์นะตอนหลังก็คนอยากได้เป็นพยัญชนะก็ทำเป็นพยัญชนะขึ้นมาก็ล้อมอะไรนี้ก็มาเพิ่มคาถาเข้าไปก็ยุคนั้นหลวงปู่หลำยังไม่ทำเป็นยันเพิ่งมายุคหลังนี่แหละถึงได้ทำทีนี้มาดูยันสิงห์อีกอันหนึ่งซึ่งค่อนข้างจะใช้เวลาในการเขียนอยู่นะคือตัวกรอบตัวรูปสิงห์เนี่ยก็คือเป็นการสกรีนขึ้นเพื่อเพราะว่ามันใช้จำนวนเยอะหลายร้อยผืนเนี่ยแต่ว่าไอจานรอบเนี่ยนะหรือเขียนรอบเนี่ยมาเขียนเองทีหลังนะอาตมาเป็นคนเขียนเองก็คือลอกแบบจากหลวงปู่เคยเขียนไว้แหละแล้วเราก็ไปลอกมาว่าเขียนอะไรบ้างนะอันนี้ทันหลวงปู่นะก็คือท่านเสกให้ในปีน่าจะ56มั้งนะจะมีเสา5หรือไงเนี่ยแล้วก็เอาอันนี้เข้าไปเสกด้วยก็จะจานยันน่าจะเป็นจานเขาเรียกยันใหญ่ยันเนี้ยเต็มแล้วไม่ต้องไปใส่อะไรแล้วเนี่ยคือตามที่ท่านเขียนมาเลยส่วนอีกอันนึงนี่เป็นยันพระราหูต้องเป็นอย่างนี้มันจะต้องมีล่างมีบนมีพระอาทิตย์มีพระจันทร์จะเป็นลักษณะนี้ผืนที่ท่านหลวงปู่ลำเขียนน่ะมันจะเป็นราหูเขียนมือจะไม่ค่อยสวยนะมีทำเหมือนกันแต่อันนี้เป็นยุคอาตมาเขียนแต่ว่าก็ไปคัดลอกยันมาแล้วแหละนี่พระราหูส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติชาวจีนเนี่ยจะชอบพระราหูจานไม่ทันเลยทีนี้อันนี้เป็นยันนกคุ้มก็คือทางป้องกันไฟไหม้ตรงนี้นะยันนกคุ้มพญานกคุ้มก็คือมีนกอยู่ด้านในอันนี้เป็นการเขียนมือนะมีนกอย่างเดียวที่ว่าใช้ปั๊มเอาพอเขียนแล้วไม่สวยแต่ว่าอักขระเนี่ยเขียนมือทั้งหมดอันนี้ยันนกพญานกคุ้มอันนี้มาดูยันอีกอันหนึ่งอันนี้เป็นทางเสน่ห์เมตตาทางเขาเรียกว่ายันเทพล้ำลึกนะถ้าคนเอาไปเขาก็จะมีวิธีการในการเขียนชื่อเขาเรียกเป็นยันเรียกคู่นะจะเป็นลักษณะนี้เทพล้ำลึกให้ระลึกนึกถึงเรานะก็หลวงพ่อหลำก็มีอันนี้มีวิชาท่านมีวิชาทางเมตตาทางมหาเสน่ห์ก็เยอะอยู่นะเพราะว่าแต่ท่านไม่ค่อยถ่ายทอดเพราะว่าบอกว่ามันไม่เหมาะกับทางพระนะก็จะไม่ค่อยถ่ายทอดนะว่าง่ายๆนะยันเทพล้ำลึก
อันนี้ยันพญาราชสีห์ก็อันนี้เป็นแบบเดียวก็ถอดมาจากอันใหญ่นั่นแหละก็จะยันล้อมประมาณนี้มีทั้งซ้ายมีทั้งขวาก็อันนี้เป็นพระเจ้า16พระองค์นี่เราจะเห็นเลยนะโมพุทธายะอยู่ตรงกลางแต่ละสายก็ไม่เหมือนกันบางคนนะโมพุทธายะมันก็แล้วแต่ใครจะเรียงแบบไหนแต่ของสายหลวงปู่จะเรียงแบบนี้มีองค์พระมีประมาณนี้เลยท่านจะเขียนให้โยมบ่อยก็ถือว่าท่านมีความเพียรพยายามมากในการตีตารางนะคือตีเนี่ยตีก็ผิดไปหลายผืนนะแบบตีแล้วมันเลยอย่างเงี้ยเรากะไม่ถูกเนี่ยแต่ว่าต้องสมาธิดีๆหน่อยถึงจะวางได้สวยอย่างนี้อันนี้ก็เป็นเหมือนมงกุฎพระเจ้านะก็คือมียันล้อมด้วยก็อิติปิโสวิเศษเสอินั่นแหละนะก็หลายปีแล้วมั้งอันนี้น่าจะยุคท่านทันท่านทั้งหมดยุคนั้นท่านก็เราก็เป็นคนเขียนให้ท่านเสกจะมีไม่เยอะอันนี้ก็เป็นยันธงศิวลีใหญ่จะมีแบบเล็กแบบใหญ่เล็กก็จะไม่ค่อยมีตัวล้อมอันนี้นี่จะเป็นวิชาของอาจารย์อาบสมสนิทที่อยู่ทางสมุทรปราการที่หลวงปู่หล่ำไปเรียนวิชากรรมฐานด้วยกับท่านเนี่ยท่านก็จะเขียนมันก็คือมะอะอุนะมะมะอะอุนะสิวังพรหมาเนี่ยอันนี้ก็โดยละถามว่าแล้วมันมาจากไหนล่ะนี่ก็ถ้าสมัยก่อนหลวงปู่ลำจะเขียนเป็นเสื้อยันไว้อาตมาก็ไปคัดลอกเพราะไอ้เสื้อตัวนั้นก็เป็นของโยมเขาแหละของลูกศิษย์เราก็ไปขอยืมเข้ามาว่ามาดูว่าหลวงพ่อลงอะไรไปบ้างแล้วก็ขออนุญาตท่านเขียนเล็กเขียนเสื้อยันใหม่นะเพื่อทำได้ประมาณ10ตัวตอนนั้นผมพ่อหลังก็ทำไว้10ตัวเหมือนกันท่านก็บอกโอ้มันไม่มีเวลาที่จะนั่งเขียนก็จะมียันมงกุฎพระเจ้ามียันบารมี30ทัศน์มีพระราหูมีสิงห์คู่มียันก็เรียกยันพัดใหญ่ไปเนี่ยซ้ายขวาอันนี้ด้านหนึ่งนะเรียกว่าครบเครื่องอยู่นะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ด้านหลังจะเป็นองค์พระแล้วก็ยันใหญ่เลยอันนี้ก็อยู่ในตำราที่หลวงปู่เรียนมาทั้งหมดมันก็จะมีเนี่ยมีตัวนี้มีนะโมพุทธายะนี่ยันประทับซ้ายประทับขวายันพุทธผัดผิดนี่ยันนะจะพุทธังนะจะธัมมังอันนี้นี่ก็จะเป็นสไตล์ยันอันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะยังหาของเก่าๆไม่เจอมีหลายอันอยู่แต่ว่าอย่างที่มาลักคัดลอกเพื่อเก็บไว้เพื่อเนี่ยเพราะว่าบางทีเราหาของหลวงพ่อไม่ได้แล้วก็ให้รู้ว่าอ๋อท่านเคยทำไว้แบบนี้เราจะได้จดจำได้เผื่อรุ่นหลังๆเขาจะได้รับรู้ว่าอ๋อมันเคยวัดเราเคยสร้างแบบนี้สมัยหลวงปู่เนี่ยนี่ก็คือเป็นเรื่องของผ้ายันด้วยความที่ครูบาอาจารย์ท่านลงมือทำเองเขียนเองจะหลดปลายเขาเรียกปลายเหล็กจานเองเนี่ยแล้วก็เสกแล้วก็กำกับคาถาเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันทำด้วยความตั้งใจแล้วก็น้อมนำพระพุทธคุณลงมาในอักขระเลขยันนั้นมันก็เหมือนกับตัวแทนพระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วนะทำให้คนที่เอาไปใช้เนี่ยมันก็เกิดเห็นผลทำให้เขาต้องการอะไรแล้วเขาเรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางอะไรเงี้ยมันก็เป็นการเสริมความเชื่อมั่นของเขาในบรรดาวัตถุมงคลทั้งหมดก็มีบางชิ้นที่ลูกศิษย์และผู้ศรัทธากล่าวขานต่อกันมาหลายรุ่นทั้งด้านเมตตาคุ้มครองและหนุนดวงชีวิตตะกรุดที่ได้รับการกล่าวขานอันดับหนึ่งเลยก็คือตะกรุดคาดเอวหรือพูดง่ายๆคือเชือกคาดเอวนั่นแหละเพราะว่าชาวต่างชาติก็ดีชาวไทยก็ดีเป็นที่นิยมแล้วด้วยความที่หลวงปู่ท่านทำมือเองเพราะว่าจะไม่มีการจ้างใครมาถักแม้กระทั่งในยุคของอาตมาก็ทำเองทุกขั้นตอนอันนี้ก็ได้รับความนิยมต่อมาก็ยันที่เขียนหรือว่าให้เปิดให้คนบูชาเนี่ยก็คือยันเรียกว่าตะกรุด3กษัตริย์ก็จะมียันทั้ง3ด้านปกป้องคุ้มครองแคล้วคลาดเมตตามหาเสน่ห์ก็จะอยู่ในนั้นเลยอีกยันหนึ่งก็คือพระเจ้า16พระองค์เนี่ยท่านก็เขียน
ทั้งเขียนเป็นยันผ้ายันด้วยทั้งเขียนเป็นตะกรุดด้วยก็เวลาใครมาบางทีท่านไม่มาให้ท่านทำท่านก็ทำให้ตลอดนั่นแหละแล้วก็ที่เห็นเนี่ยก็คือพระเจ้าเปล่งรัศมีมั้งที่มายุคหลังซึ่งในยุคอาตมาก็รู้สึกว่ายันเนี้ยได้รับความนิยมแต่ก็มีอีกยันหนึ่งที่ณตอนนี้ยังไม่ทำเป็นทางการก็คือตะกรุดเหวพันชั้นซึ่งเป็นเรื่องของการชุดดวงหนุนดวงดวงไม่ตกอับประมาณนี้จะมีโอกาสก็จะมีโอกาสได้ทำอยู่แต่ว่าตอนนี้ยังหาเลิกหายามที่ว่าดีๆที่จะทำให้ผู้คนได้เอานำไปบูชาส่วนในเรื่องของผ้ายันที่ทุกวันนี้คนยังเข้ามาถามหาก็คือพยัญราหูต่างชาติเนี่ยจะมาเรื่องของพยัญราหูอันดับต้นๆเลยเกี่ยวพยัญนะพยัญราหูต่อมาท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็จะน้อยลงแต่ว่าราหูนี่เป็นอันดับเป็นพยัญอันดับหนึ่งที่ว่าผู้คนตามหาอีกหนึ่งเรื่องที่ถูกพูดถึงกันมากในสายวิชาโบราณก็คือเรื่องของแรงครูความเชื่อที่ว่าผู้รับวิชาต้องมีความเคารพมีสัจจะและปฏิบัติตนอยู่ในกรอบของครูบาอาจารย์แล้วในสายหลวงปู่หล่ำมีความเชื่อเรื่องแรงครูหรือไม่ก็มีจริงอยู่แล้วแหละเพราะว่าตอนที่เข้าไปเรียนท่านก็แจ้งอยู่แล้วว่าแน่ใจที่จะมาเรียนอันนี้เพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านแรงนะแล้วก็ท่านก็เล่าถึงลูกศิษย์รุ่นก่อนๆของท่านล้วนแล้วแต่เสียชีวิตไปก่อนท่านทั้งหมดท่านได้ไปงานศพท่านก็ยังมาเล่าให้ฟังว่าคือก็ไม่อยากจะให้เราเป็นอย่างนั้นนั่นแหละให้คิดดูดีๆเราก็ตัดสินใจเนี่ยก็บอกกล่าวครูบาอาจารย์ว่าถ้ามีบุญวาสนาก็ขอให้มีเหตุดลใจให้ได้สืบทอดสายวิชาของครูบาอาจารย์ไว้แล้วจะให้กำหนดไปทิศทางไหนก็แล้วแต่ท่านนั่นแหละจนอยู่มาถึงทุกวันนี้ก็ถือว่าครูบาอาจารย์ท่านเมตตาในสายวิชาโบราณมักให้ความสำคัญกับคำว่าครูทั้งเรื่องการรับวิชาการถือสัจจะและความเคารพต่อครูบาอาจารย์ซึ่งความเชื่อนี้ก็ยังคงสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันตะกรุดของสายวิชาโบราณหลายคนอาจสังเกตว่ามีทั้งแบบม้วนแบบถักเชือกรวมถึงบางดอกที่ต้องแช่น้ำมันหรือน้ำมนต์ซึ่งแต่ละรูปแบบก็มีวิธีทำเฉพาะแตกต่างกันออกไปคือเรื่องของตะกรุดเนี่ยเวลาที่เขียนเสร็จแล้วเนี่ยก็เสร็จเลยก็ใช้ได้เลยเนี่ยแต่ว่าบางทีเขาก็กลัวเรื่องของการมันม้วนแล้วมันอาจจะคลายคลี่ออกมาได้ก็เลยมันอาจจะคลายได้เนี่ยเขาก็เลยพยายามจะมีเชือกมาผูกมาพันไว้ให้มันแน่นหนาแล้วเชือกนั้นน่ะบางทีก็ต้องมาเพิ่มด้วยการชุบน้ำยาเช่นชัดน้ำยาว่านอย่างเงี้ยนะหรือเพื่อความแข็งแรงทนทานก็มีการชุบลักนะเพราะชุบลักเนี่ยมันจะอยู่ได้ทนกว่านะแต่ถ้าไม่มีเปื่อยๆได้ไหมก็ได้นะไม่ได้มีปัญหาอะไรในบางกรณีที่เป็นตะกรุดทางเมตตาทางมหาเสน่ห์อย่างเงี้ยเขาก็นิยมเอาไปแช่ในน้ำมันหอมหรือบางตะกรุดก็เอาไปแช่ในน้ำมนต์เพื่อเหมือนกับเป็นการชุบว่าเพิ่มความขลังเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ให้มากขึ้นก็จะประมาณนั้นวิชาอื่นๆหลวงพ่อก็ศึกษามาหลายครูบาอาจารย์อย่างวิชาเขียนตะกรุดทองคำเล็กๆใส่ในตาเนี่ยก็มีแต่ว่าท่านก็จุดทำมาหลังๆแล้วเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาก็เอาไปใช้ในเรื่องของการพนันเรื่องอะไรท่านก็เลยไม่ทำแล้วหยุดทำหรือว่าผ้ายันผ้าสแลงแงงที่ท่านเคยได้มาจากอาจารย์พานสายทางลาวทางฝั่งเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นในทางบู๊เพราะสมัยก่อนลูกศิษย์ลูกหาท่านไปออกรบไปสงครามเนี่ยท่านก็จะให้อันนี้ไปแต่ว่ามันเป็นเฉพาะทางเฉพาะด้านคือไม่เหมาะที่มาใช้ในปัจจุบันนี้นะในปัจจุบันนี้มันจะเน้นไปทางทำมาหากินนะท่านก็เลยไม่ค่อยได้ทำอันนั้นมันต้องพีเลือดอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะโหดหน่อยแล้วอีกอันนึงก็เป็นวิชาทางสายอาจารย์พานสายอีสานก็จะมีเรื่องของการแช่น้ำว่านแช่น้ำลากยาโดยการที่จะไปหาน้ำหมอกก็คือน้ำค้างที่มันตอนเช้ามืดเราก็จะเห็นว่ามันมีหมอกมีนั่นแหละก็จะไปเก็บน้ำนั่นก็ใช้ผ้าลูบพวก
ตามทุ่งนาเนี่ยแหละแล้วก็ผ้านั้นก็บีบน้ำก็เก็บน้ำมาเทใส่ในรากยาหรือว่าจะเป็นหนามต่างๆหนาม108ต้นไหนที่มันเป็นหนามมันก็จะเอามาใส่หรือว่ากาฝากต่างๆ108ก็จะมาใส่แล้วก็แช่น้ำแล้วก็เขาเรียกว่านอนแช่มีการสวดปลุกเสกอย่างประมาณนั้นก็จะมีแต่ว่าปัจจุบันในหลังๆมันต้องใช้อะไรหลายๆอย่างเนื้อที่หรือว่าการเสาะหาแสวงหาเนี่ยมันก็เลยทำให้ไม่ค่อยได้ทำเหมือนเมื่อก่อนก็เลยหายไปนะก็จริงๆแล้ววัตถุมงคลทุกชนิดนะสร้างมาเป็นเครื่องเตือนใจของคนโบราณเป็นกุศโลบายให้เรายึดมั่นอยู่ในความดีเพราะว่าเวลาที่เขาให้มาเนี่ยเขาจะบอกมีข้อห้ามนะห้ามไปทำชั่วทำไม่ดีนะแล้วก็ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทนะเนี่ยก็จะเป็นเครื่องเตือนใจเพราะฉะนั้นเครื่องรางก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งในการดำเนินชีวิตไม่ใช่เป็นตัวหลักในการที่จะดำเนินชีวิตนะและในช่วงเวลานี้ท่านพระอาจารย์มหาวิบูลย์ก็ได้ลงอักขระยันต์และครอบมงคลให้กับคุณอาร์ตเพื่อความเป็นสิริมงคลตามสายวิชาที่สืบทอดกันมาและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวส่วนหนึ่งของสายวิชาหลวงปู่รำวัดสามัคคีธรรมทั้งตะกรุดผ้ายันต์พุทธาคมและภูมิปัญญาโบราณที่ยังคงมีผู้ศรัทธามาจนถึงทุกวันนี้สุดท้ายสิ่งสำคัญที่สุดคือการมีสติทำความดีและใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า